ที่เด็ดอยู่หม่องนี้ครับเนี่ยพริกจีครับสวัสดีครับวันนี้พ่อก็บ่าวอาร์ตที่เก่าเลยครับวันนี้บ่าวอาร์ตพามากินครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับกินครับนี่ครับกะปิครับนี่แบบพริกแกมครับนี่สูตรเขาสวนกวางครับก๋วยเตี๋ยวเขาสวนกวางครับมาครับบ่าวอะไรครับแซ่บๆน้ำบ่าวอาร์ตด้วยครับสดน้ำก่อนครับสูตรเด็ดครับแซ่บครับอยู่เขาสวนกวางก็มีครับแบบนี้เส้นมีหนุ่มๆเลยครับที่เด็ดอยู่หม่องนี้ครับเนี่ยพริกจีครับบรรยากาศก็ร้อนๆครับแดดฝนกับบ่มีครับแดดร้อน2-3 มื้อแล้วครับ
กินกับฟังเสียงนกไปน้ำครับเผ็ดอยู่นะครับยอประเภทเผ็ดอยู่นะครับไปที่อ่อนพีกอ่อนนะพริกอ่อนนี่แหละครับที่เด็ดเรียบร้อยครับคลิปนี้รวดเร็วทันใจสำหรับคลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรครับมากินก๋วยเตี๋ยวโชว์นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับกับปีกับบักพริกครับที่เด็ดอยู่กับบักพริกกับปีเนี่ยแหละครับกับบ่ค่อยมีโอกาสเฮ็ดคลิปนะครับนะมื้อใดว่างก็มาเฮ็ดครับฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับมากระไลค์ถึกใจกระแชร์นะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ